หมึกที่น่ารักที่สุดในโลกหมึกดุมโบหมึกดุมโบได้ชื่อนี้มาจากลักษณะของตัวมันเองที่มีหูเหมือนหูช้างของตัวการ์ตูนดัมโบหมึกดุมโบเป็นหมึกทะเลลึกอยู่ในสกุลกริมโพทิสเป็นหมึกร่มพบได้ทั่วโลกที่อาศัยที่ลึกลงไปประมาณ 4,000 ถึง 7,000 เมตรโดยหมึกดุมโบใช้ครีบบกว่ายน้ำไม่ได้พุ่งด้วยการพ่นน้ำเหมือนหมึกทั่วไปกินหนอนทะเลกุ้งตัวเล็กและสัตว์หน้าดินเป็นอาหารตัวกลมตาโตมีครีบเหมือนหูสีสันสดใสน่ารักเรามีสินค้าหมึกน่ารักแบบนี้มาดูของจริงได้ที่ร้าน Water Pro ทุกสาขานะคะ